สวัสดีครับสวัสดีFCพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขนครับโกอีสานพาแดกมาแล้วครับผมครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยได้พี่น้องวันนี้ได้แฮมเบอร์เกอร์พี่น้องแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เป็นน่องไก่พี่น้องน่องไก่ทอดแล้วก็ปูอัดพี่น้องว่ามันกับปูบ้านเฮาเด้กับปูอัดเอาเปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยพี่น้องพักแต่ทีนี้พักกาดพี่น้องย่างเดียวอันนี้สิเป็นซอสติดกับเบอร์เกอร์ได้พี่น้องกับไก่เป็นซอสนี่อย่างแนววุ้นนี่ซอสมะเขือเทศแหละแต่ก็ทีนี้อันมายองเนสแหละอันสีนี่มันนี่อย่างบุผมกับบุหูกันครับถามว่าซื้อมาใส่แฮมเบอร์เกอร์นี่พอดีเสร็จภารกิจแล้วตุลาปาปังพี่น้องพาลูกสาวไปโรงพยาบาลคือเขาละบ่เฮ็ดนั่งดอกซุมือนี่เขาบอกโรงพยาบาลให้ว่าปันเว้นเปรพี่น้องพอดีนัดเขาคีโมมื้อนี้ก็ส่งลูกสาวขึ้นไปทั้งตึกกับแม่บ้านแล้วก็สิไปนั่งเฝ้าก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้เฝ้าแค่ผู้เดียวนะครับแฮมเบอร์เกอร์ซื้อมาจากโรงพยาบาลแหละพี่น้องอยู่แถวศูนย์อาหารตึกทันตกรรมเด้อพี่น้องนี่อันละจักบาทบัดนี้25 บาทพี่น้องอันนี้บ่ได้โฆษณาเนี่ยเว้าสู่ฟัง25 บาทเนี่ยใส่ทั้งในเป็นไก่พี่น้องซื้อมาลองเคยซื้อให้ลูกสาวกินมันเป็นตามันเข้าท่าไหมพี่น้องถึกปากนะก็เลยลองซื้อมากินนี่เบิ่งครับฝากแค่น้อยเลยพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โกอีสานพาแดกขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมโกอีสานพาแดกว่าสิเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่คอยเติมกำลังใจให้โกอีสานพาแดกตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้องเย็นบรรยากาศด้วยพี่น้องเด้อจะว่ากันเด้อเบาๆจังไว้ในมื้อนี้บวชพี่น้องเขาท่าแล้วกินเด็กหน่อยมักด้วยเนี่ยแต่ว่าผู้ใหญ่ร้องเบิ้งมือร้องเบิ้งมันเป็นเรื่องไหนนำหม่องเดียวไม่ได้3 อย่างมันกินแซ่บอยู่พี่น้องรสชาติเป็นยังไงบ้างเนี่ยไก่กับหมูกับไก่กับแป้งกับผักเข้ากันพี่น้องแซ่บอยู่
อืมเอาล่าไปหรอก เสียบพักขนาดเลยเจอแรกได้พี่น้องเจ้าก็แซ่บโอเวอร์แมนหมดเลยน้ำจิ้มเนี่ยพี่น้องแซ่บอยู่สมพอเด็กหน่อยมากกิน25 บาทซื้อกินเบิดมื้อแล้วเนาะผมว่ามันคุ้มค่าเลยพี่น้องถ้าแป้งนี่ก็จักบาทพุ่นน่ะมันจะมีใส่ไก่บ่ บรรยากาศดีพี่น้อง
ชีวิตช่วงนี้ก็จักเป็นยังไงบุพี่น้องเป็นขึ้นลงยังไงบุนอนหยังไว้ไปโรงพยาบาลพี่น้องจังไรสั่น1จังไรสั่น2จังไรสั่น6พี่น้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปส่งลูกสาวมาวันสั่น6นะพี่น้องแต่ละโรคแต่ละอันเนี่ยอยู่คนละหม่องละบอลพี่น้องผู้ใหญ่ตึกผู้ใหญ่ก็ตั้งหากตึกเด็กน้อยก็ตั้งหากขันบ่มีลิฟต์ขึ้นนี่โอ้ยลำบากคักพี่น้องอันนี้ใครเนี่ยอยู่3 วันนี่คิดว่าสิพอดีพี่น้องแต่ว่าโอ้บอกไงเลยพี่น้องหลายอันครับหลายครับพี่น้องก็ว่าอยู่หรอกว่ากินแบบนี้มาแนมหนาเลยตัวเนี่ย กินเบิดฮอดกันกินเบิดเลี้ยฮอดกระดูกให้หมาเป็นว่าอันเลี้ยงนี่แซ่บพี่น้องพอแล้วเผ็ด
ช่วงนี้ก็สิปักหลักอยู่ใกล้ๆแถวโรงพยาบาลก่อนเด้อพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าหยังบ่ดีช่วงเก่าขี้โมของน้องนี่เกล็ดเลือดมันสิต่ำบัดนี้มันสิเฮ็ดให้ไข้ง่ายพี่น้องกันไปออกไปตากอากาศตากหยังแหน่จังซี่น้องอาจสิไข้ง่ายก็สิอาจสิติดเชื้อง่ายนะพี่น้องช่วงกลับบ้านบางนึงเขาไปรอบนึงเขาขี้โมไปรอบนึงพอดีหลานมาตะกาฬสินธุ์ไปเล่นน้ำมันเล่นนำกันหลายคนมีแต่เด็กหน่อยพี่น้องติดเชื้อเป็นไข้10 กว่ามื้อนอนโรงพยาบาล10 กว่ามื้อช่วงนึงว่าให้ว่าตาโกนเบิดก็ออกจากโรงพยาบาลหันก็ต่อมาขอนแก่นเลยพี่น้องก็ช่วงนี้ก็คือสิบ่ทันได้กลับบ้านดอกเพราะว่ามันไปก็ค่าใช้จ่ายก็สิหลายนะพี่น้องน้ำมูกน้ำมันรถจังซี่ไปกลับก็เที่ยวนึงก็ประมาณ700-800พี่น้อง จากสารคามอำเภอพยัคฆ์มาขอนแก่นเนี่ยก็เลยว่าพากันเซาของเพิ่นอยู่แถวนี้ก่อนนะบัดกาเขาขี้หมูแล้วก็มาพักนี่หอดเพิ่นนัดก็ไปอีกก็เข้าไปอีกนะมันดินได้ง่ายดีนะบ่ต้องเดินทางไกลก็อันตรายรถล้าก็หลายครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเว้าหลายๆพี่น้องก็สิเบียครับจุดประสงค์มุ่งหมายก็คือที่เอาน้องลงคลิปนำก็บ่ได้มีจุดประสงค์หยังเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องแฟนครับพี่น้อง FC เพิ่นอยากให้ลูกบอกว่าให้ลูกสาวมาลงคลิปนำแหน่ก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องก็คือสิบ่ค่อยให้น้องคือบ่ให้น้องมาลงอีกเพราะว่าน้องบ่ทันได้ดีปานใดนะญาติพี่น้องหลายคนว่าเอาน้องบ่ทันมีแรงบ่ทันสำบายยังเอามาตากแดดตากลมจังซี่ให้ตากแล้วพอก็พอนะพี่น้องเนาะแม่บ้านคือกันแม่บ้านย่านกล้องพี่น้องย่านตะกล้องผัวบ่ย่านครับสำหรับคลิปนี้คือเก่าล่ะพี่น้องร่ำรวยๆมื้อนี้โกอีสานพาแดกขอตัวจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม